อัปเดตทีมเมตาจากแชมป์ลีกท็อปตำนานอันดับที่ 1 เมื่อคู่เทพไคจูหมายเลข 8 เข้ามาในเกมเรนเจอร์ตัวไหนมีโอกาสหลุดทีมเมตามากที่สุดสวัสดีครับมาพบผมไมค์คอนอยชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับมาครับนับถอยหลัง2วันสุดท้ายก่อนเข้าสู่โคราโบไคจูหมายเลข 8 ที่จะเข้ามาในเกมวันศุกร์ที่31ตอน 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนก็น่าจะกำลังเพ่งเล็งกันอยู่นะครับว่าโคราโบรอบนี้น่าจะมีโอกาสเก่งค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองเนาะคำถามถัดมาคือเมตาในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีตัวอะไรที่สามารถหลุดออกจากทีมและเอาไคจูหมายเลข 8 เข้ามาแทนที่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยขออนุญาตถือโอกาสนี้ในการอัปเดตเมตาในปัจจุบันหน่อยละกันเนาะเพราะว่าไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนนะครับตัวแทนก็เป็นคุณถั่วงอกนะครับผมอันดับ1ท็อปตำนานหลายยุคหลายสมัยจากเกาหลีกันนั่นเองนะครับหน้าตาทีม10ตัวก็ออกมาประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับ4จตุรเทพของเรายังคงอยู่กันครบถ้วนนะครับผมนั่นคือตัวที่1โสมนั่นเองนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้มันมีจุดเด่นในเรื่องของสกิลบัฟส่งเพื่อนร่วมทีมกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปรับดาเมจเพิ่มเติมก็ได้แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนั่นคือบางจังหวะอาจจะทำให้ศัตรูเข้าเมตายิงไกลสวนแผงหลังเรากลับมาหายหมดได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบสองคมใช้กันให้ดีๆละกันเนาะและข้อนึงก็คือการที่ตัวมันเนี่ยมีการป่วนศัตรูด้วยการสตันเมื่อออกสกิลนั่นเองครับแถมยังมียกเลิกบัฟที่ปัจจุบันเริ่มจางหายออกไปจากในทีมแล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีสำคัญเลยก็ว่าได้นั่นเองครับแต่ไฮไลท์หลักของเจ้าโสมนั่นคือตัวของความสามารถครับปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการ plus นะครับผมโอกาสการติด 90% ครับทำให้ไหวพริบมีโอกาสได้เล่นลดน้อยลงมากครับกำลังจะออกสกิลโดนป่วนกระเด็นโดนป่วนแคนเซิลสกิลทำให้ต้องไปรอบัฟรีเซ็ตสกิลหรือว่ารอมาวนคูลดาวน์กันมาใหม่นั่นเองครับผมถือว่าค่อนข้างมี Impact เกมสูงมากครับมันจึงติดอยู่ในทีมเมตาอย่างยาวนานถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาครับจะเรียกตัวที่2ครับผมนั่นคือมูนกับป่าครับเรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวครับที่ยังเป็นดาเมจทางคริตีปกตินั่นเองเนาะไม่เหมือนกับเรนเจอร์ตัวอื่นที่เน้นไปทางดาเมจสกิลกันเป็นหลักทำให้เมื่อเปรียบเทียบกับการใส่เกียร์เรนเจอร์ตัวต่างๆในปัจจุบันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลบ100ต้าน100มีโดนแน่นอนมีเจาะทักษะมีอัปเกรดท่าแบบนี้เนี่ยกับป่ามันไม่สนใจแล้วครับเพราะว่ามันสนแค่เรื่องหลบหลีกครับผมเมื่อศัตรูไม่ใส่มันก็ปาเข้าได้ตรงๆแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับแถมมันยังสามารถตีแบบไม่สนใจบัฟอมตะไม่สนใจบาเรียทักษะไม่สนใจบัฟเกราะเลือดไม่สนใจบาเรียสมบูรณ์แบบใดทั้งสิ้นครับผมตีเข้าได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองครับแถมครีก็แรงใช่เล่นนะครับผมถือว่าจุกกันเลยนะครับโดยเฉพาะลีกหากไม่สูงมากเลยนะโอ้โหตัวไม่พร้อมนะครับผมบอกเลยกระป๋ามี Impact เกมสุดๆครับมันจึงติดเมตามาอีก1ปีเหมือนกับเจ้าโสมกันนั่นเองครับสำหรับจตุรเทพตัวที่2นี้เนาะลำดับถัดมาตัวที่3ครับไล่กันมาเลยนะครับผมอันนี้เดือน9อันนี้เดือน11อันนี้เดือน12ครับสำหรับจตุรเทพอาเนียนั่นเองนะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าการลำนำมันเป็นเมตาแบบปั่นป่วนสุดๆไปเลยนะครับผมเนื่องจากมีพรสวรรค์ที่ช่วยให้การลำนำมันจาก2กลายเป็น4ตัวครับส่งผลกับเกมอย่างมากเลยนั่นเองครับผมยูดี4ตัวฝั่งเราหันกลับมาเป็นพวกของเขาแล้วก็รับดาเมจหรือว่าโดนยิงทางคริอะไรให้จากกับปะมันก็ทำให้ทีมเราแผงหลังรอดอยู่ได้นั่นเองเนาะยกเว้นเสียแต่ว่าโดนยิงข้ามกูหลังมานั้นก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นดาบ2คมอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะแต่ว่าการที่ศัตรูเสียจำนวนเรนเจอร์ลงนะครับพร้อมกับการที่ตัวมันเองเนี่ยมีหยุดเวลา5 วิทำให้ไม่สามารถปล่อยเรนเจอร์ออกมาเพิ่มเติมได้ในนั้นจำนวนศัตรูก็จะลดน้อยลงครับส่วนวันนี้มันเนี่ยยังคงติดเมตามาอย่างยาวนานครับแม้จะโดนเนิร์ฟสกิลบัฟรีเซ็ตให้โอกาสติดไม่ได้เต็ม 100% แล้วนั่นเองเนาะก็คือเมื่อเพื่อนเราได้บัฟรีเซ็ตนี้จะไม่ใช่ 100% แล้วที่คูลดาวน์จะกลับไปเป็น0นะครับผมเพียงแค่ 80% เท่านั้นนะครับที่คูลดาวน์จะกลับไปเป็น0ถ้าโดน 20% คูลดาวน์ก็จะไม่ได้รับการรีเซ็ตแล้วก็ต้องรอต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นการเนิร์ฟที่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเกมมากเพราะว่าเวลาเล่นเราไม่ได้เล่น PVP เพียงแค่อาเนียตัวเดียวเรามากันเป็นฝูงนะครับผมตัวหนึ่งปล่อยแค่1วิกว่า2วิเท่านั้นนั่นเองครับจากคูลดาวน์ที่มีอยู่นี้บอกนั่นเลยว่าเนิร์ฟแค่นี้ไม่ส่งผลอะไรกับเกมอย่างแน่นอนแถมว่ามี last attack อีกตายก็ยังลำนำศัตรูต่อไปได้ด้วยซ้ำไปมันก็เลยยังคงอยู่ติดทนนานในเมตายาวๆครับเกิน1ปีอย่างแน่นอนครับแบบนี้ไม่รู้เกมจะหาทางแก้มันอย่างไรกันนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดมาครับผมสำหรับจตุรเทพตัวที่4ตัวสุดท้ายนั่นคือเจ้ารอนแสงยกลอยของเราครับมีตัวยกลอยตัวใหม่มาไม่สนใจครับทับรอนไม่ได้นะผมเพราะว่ารอนมันยังคงมี
ออกปฏิบัติการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังสายว่องไวแบบ plus โอกาสการติด 90% เหมือนกับโสมเลยนั่นเองครับผมนี่คือไฮไลท์หลักในการใช้งานเนาะไฮไลท์รองก็คือเรื่องของการยกลอยเนาะช่วงนี้ถือว่าติดค่อนข้างดีและติดค่อนข้างบ่อยครับผมพลิกเกมได้ในพริบตาอยู่เหมือนกันนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นโคนี่สล็อตในยุคใหม่เลยก็ได้แทนที่จะโบกพัสตันกลายเป็นเป่าฟองสบู่ให้เขาลอยค้างอยู่บนอากาศแล้วก็วิ่งฝ่าเข้าไปตีป้อมโดยตรงได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า4ตัวละครนี้จรวดเทพไม่สามารถขาดไปจากทีมไหนได้เลยบนลีกท็อปตำนานครับผมจะเห็นใช้การทุกทีมนั่นเองครับผมซึ่งผ่านไปแล้ว4ตัวละครด้วยกันถูกไหมเหลืออีก6ตัวละครมีอะไรกันบ้างก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเนื่องจากอาเนียมันโหดมากใช่ไหมเขาก็ใช้มัน2ตัวเลยแล้วกันนะครับผมก็หายไปแล้ว5ตำแหน่งนะครับและอาเนียไปหยุด5วิใช่ไหมแค่2ตัวมันหยุดไม่พอหรอกครับผมอยากให้มันเป็นเมตาก็ต้องใช้เพิ่มหน่อยครับก็มีตัวของยอครับที่เป็นคู่เทพคู่กับเจ้าอาเนียกันนั่นเองครับแถมมันมีเครื่องสุดท้ายมารับดาเมจทางครีทำให้ตัวกับปะตีไม่ถึงแผงหลังอีกด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ต้องใส่เข้ามาในทีมขาดไปไม่ได้อยู่เหมือนกันครับผมนี่คือตัวละครที่6นะครับแล้วก็อีก1ตัวครับถ้าหากรู้สึกหยุด5วิยังไม่เพียงพอยังไม่พอใจช้อยมันป่วนจ้าก็ต้องใส่อักความาด้วยครับเพราะมันเป็นตัวละครตัวเดียวครับผมที่มีหยุด5วิคู่กับร่างโคนั่นเองนะครับผมไม่นับตัวของเจ้ายอเนาะเพราะว่าเจ้ายอเนี่ยมันบังคับใช้เครื่องสุดท้ายในความสามารถ9ดาวไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถเลือกร่างโคนได้นั่นเองนะครับก็เลยบังคับไกลๆว่าเจ้าอักควาต้องลงสนามมาด้วยนั่นเองนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมด7ตัวละครด้วยกันเท่ากับว่าตอนนี้เหลืออีกกี่ตัว3ที่เท่านั้นนะครับผม3ที่นั้นเป็นอะไรภายในทีมเนี่ยเรามองปู๊ดเดียวเนี่ยก็เป็นตัวบังคับป่วนไปแล้ว1ตัวครับจากเจ้าโสม2ตัวจากเจ้ารอนนั่นเองนะของบังคับป่วนก็คือการที่เราปล่อยปุ๊บมาสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยทั้งกระเด็นสตันหรือว่าใบ้ได้ทันทีทันควันโดยที่ไม่ต้องรอการออกสกิลนั่นเองแต่แค่2ตัวมันยังไม่เพียงพอแล้วครับผมก็ต้องมีเอนจินอีก1ตัวครับนั่นก็คือความสามารถในการสตันศัตรูนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่ามี Impact กับเกมสูงที่สุดแล้วครับมากกว่ากระเด็นหรือใบ้ซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าสตันเนี่ยมันจะแคนเซิลทุกอย่างนะครับคุณกำลังจะออกสกิลคุณก็โดนแคนเซิลนะครับผมแล้วก็ต้องรออีก3วิกว่าจะได้ขยับเนื้อขยับตัวนั่นเองนะครับผมมันก็เลยส่งผลเกมมากที่สุดครับเขายังไม่กล้าออกตัวสตันพลัสออกมาเลยนั่นเองครับโอกาสการติด 90% แบบนั้นนี่น่าจะทำให้เกมบรรลัยได้อยู่เหมือนกันนั่นเองครับก็เลยใช้เอนจินไปก่อนละกันหรือใครไม่มีเอนจินก็ใช้ซากุระ9ดาวแม็กได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเอนจินประโยชน์อาจจะเยอะกว่าตรงที่ว่าสกิลของมันเนี่ยยังช่วยรวบศัตรูมารวมกันข้างหน้าทำให้กับปะคริโดนได้ด้วยแต่ซากุระก็ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมมันก็ยังคงใช้ได้ความสามารถก็เหมือนกันเองแต่สกิลอาจจะธรรมดาไปหน่อยเท่านั้นนะครับจึงทำให้ภายในทีมณขณะนี้มีตัวป่วนบังคับเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ตัวละครด้วยกันถือว่าพอดีกับทีมแล้วนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ทีมคือไม่มีดาเมจอะไรเลยถูกต้องไหมครับผมก็เลยต้องใส่2ตำแหน่งสุดท้ายเป็นตัวดาเมจเข้ามานั่นคือ1เจ้าโซจิจากเดดแอคเคาท์ดาเมจท่าน้ำที่คล้ายกับบอสมืดนะครับผมยิงตั้งแต่กองหน้าไกลได้ถึงกองหลังเลยนั่นเองครับและดาเมจก็ถือว่าหนักมากๆพรสวรรค์ก็ช่วยส่งเสริมดาเมจนี้เข้าไปอีก1ชั้นนั่นเองนะครับผมรวมกระทั่งถึงอีก1ตัวอย่างเจ้าจินซีด้วยนะครับเป็นอีก1ตัวละครที่ดาเมจค่อนข้างหนักแถมมีดีบัฟลดต้านติดมาด้วยนั่นเองนะครับผมช่วยให้เรนเจอร์ในทีมเราสามารถเสริมดาเมจเข้าไปและทำให้ศัตรูตายได้ภายในไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับผมแถมยังยิง999จุดอีกต่างหากนั่นเองเนาะปัญหามันก็มีแค่เรื่องของระยะยืนที่ยืนแค่300จุดเท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะมีปัญหาหากไม่ได้เข้าเมตายิงไกลมันก็อาจจะไม่เล่นนั่นเองนะครับผมเจ้าโซจิก็เหมือนกันสกิลแล้วก็จะดูธรรมดาไปหน่อยนั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะมีโอกาสหลุดทีมได้หากมันมีตัวที่เจ๋งกว่ามาทดแทนนั่นเองสมมติว่าทีมเมตา10ตัวออกมาหน้าตาประมาณนี้นั่นเองเนาะแต่ว่านี้เป็นเวอร์ชันที่มีอาร์นีทั้งหมด2ตัวละครด้วยกันนะครับและในรูปแบบนี้เองเนี่ยหากใครจูหมายเลข8คู่เทพเข้ามาเนี่ยตัวละครไหนมีโอกาสหลุดมากที่สุดก็แน่นอนแล้วครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้อธิบายกันไปตัวดาเมจ2ตัวเนี่ยหากมันมีของจริงที่เจ๋งมากกว่ามันก็มีโอกาสที่จะหลุดทีมได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นโซจิหรือเจ้าจินซีก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมว่างแล้ว2ตำแหน่งเนาะแต่ว่าจากการที่ปัจจุบันเนี่ยตัวดาเมจมันน้อยมากๆจริงๆนะครับผมก็เลยอาจจะไปโฟกัสที่ตัวของอักความมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าหยุดเวลา5วิตอนนี้ก็มีทั้ง3ตัวแล้วถูกต้องไหมหลุดออกไปตัวนึงอาจจะยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากอยู่ทาง5วิก็ยังคงติด
ได้ดีอาจจะยังไม่สุดเท่านั้นนั่นเองนะครับผมตำแหน่งอควานี่ก็เลยสามารถหลุดทีมได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็เลยเป็น3ตำแหน่งว่างที่มีสิทธิ์ที่เอาคู่เทพตัวใหม่เข้ามาใส่แทนที่นั่นเองครับผมจาก2ใน3ก็มี1ตัวจะยังคงอยู่รอดอีก2ตัวอาจจะหลุดออกจากทีมไปหากตัวใหม่มันเข้ากับทีมแล้วก็ติดเมตาจริงๆนะครับส่วนตำแหน่งบังคับป่วนอย่างเอนจินหรือไม่ว่าจะเป็นซากุระนะครับผมแล้วก็มีตัวของรอนแล้วก็โสมเนี่ยท่าทางจะหลุดออกจากทีมยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่โสมก็แอบมีโอกาสที่จะหลุดออกจากทีมเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เข้าเมตายิงไกลได้หากใครเอามาใช้นะครับก็เลยมีการเอาเข้าออกอยู่เป็นช่วงๆอยู่เหมือนกันนั่นเองครับเพียงแต่ว่าถ้าหากเหลือแค่เอนจินเคียงตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการป่วนศัตรูสายไหวพริบนั่นเองเนาะก็เลยยังคงต้องเอาโสมวนกลับมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับลำดับถัดมารูปแบบที่2ครับขอยกตัวอย่างเป็นคุณนารูมิละกันนะครับผมที่เขาไม่ได้มีอาเนีย2ตัวเขามีอาเนียเพียงแค่ตัวเดียวเท่ากับว่าที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับผมจตุรเทพมีทั้งโสมใช่ไหมมีทั้งกัปปะมีทั้งตัวของรอนแล้วก็มีทั้งอาเนียถูกต้องไหมครับผม4ตัวแล้วเนาะแล้วก็บังคับป่วนมีเอนจินเสริมเข้ามาเป็นตัวที่5ใช่ไหมครับผมแล้วก็มีตัวดาเมจอย่างเจ้าจินซีแล้วก็ตัวของโซจินะครับผมก็เป็นโฮที่6ตัวที่7เนาะแล้วก็มียอแล้วก็ตัวของอความาเสริมหยุด5วิเพิ่มเติมครับก็9ตัวละครมันจะว่างอยู่ที่หนึ่งครับผมคุณนารุมิเขาก็เลือกใช้เป็นตัวของเซนคูนั่นเองเนาะคือได้ทั้งบังคับป่วนใบนะครับผมอีก1อย่างเข้ามาครับจาก3เป็น4นะครับแล้วก็สกิลมูฟศัตรูไปข้างหลังเนี่ยข้อดีหลักของมันเลยคือมียกเลิกบัฟศัตรูช่วยเสริมตัวของโสมได้อีก1ขั้นนั่นเองนะครับทำให้พวกบัฟเกาะเลือดอะไรไร้ผลได้ดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกับเมื่อก่อนนี้ครับคือเพิ่มจำนวนยกเลิกบัฟศัตรูในทีมนั่นแหละว่าง่ายๆแล้วอีก1ข้อเพิ่มเติมคือตัวเซนคูเนี่ยเป็นสายไวธาตุไฟที่ดาเมจค่อนข้างหนักเอามาเสริมตัวของจินซีเนี่ยเพื่อกำจัดยอให้ลงเร็วมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้ายอเนี่ยเป็นเรนเจอร์ธาตุไม้แพ้ทางธาตุไฟกันนั่นเองเนาะทำให้หน้าตาทีม10ตัวในต่างกันเพียงแค่ตำแหน่งที่อาเนี่ย2ตัวเหลือตัวเดียวแล้วก็ตำแหน่งนั้นเนี่ยแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนเลยบางคนอินดี้ใส่ตัวแปลกๆลงมาก็จะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะสำหรับตำแหน่งที่ว่างอยู่นี้ครับและมันก็จะเป็นตำแหน่งที่คู่เทพไคจูหมายเลข8มาลงได้1ตัวนั่นเองครับผมส่วนอีก1ตัวจะเอาใครดีล่ะก็มีอควานะครับผมมีโซจิแล้วก็มีจินซีนั่นเองนะครับแล้วหลักก็น่าจะเรียงลำดับตามนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าดาเมจมันน้อยอยู่แล้วก็ไม่น่าจะเอาออกสักเท่าไหร่แถมปัจจุบันเนี่ยเมตายังเน้นไปทางที่เป็นการหยุดเวลา5วิด้วยนั่นเองครับเพราะว่าหยุดเวลา5วิค่อนข้างทำงานดีถูกไหมถ้ามีการหยุดเวลา5วิเราก็จะอุ่นใจเนาะหลายๆทีมก็จะใส่สัก3ถึง4ตัวบางทีอาจจะถึง5ตัวเลยก็มีครับผมหลักๆก็จะเป็นเจ้ารอนเนาะมีการหยุด5วินะครับมีจินซีเลือกการหยุด5วิได้เนาะแล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของโซจิครับที่มีการหยุด5วิเหมือนกันนั่นเองบางคนใส่การบินมาด้วยครับเป็นโคนี่มาก็มีการหยุด5วิเหมือนกันนะครับผมหรือว่าบางคนจะเลือกตัวอื่นเพิ่มเติมเช่นซากุระแง่ก็มีการหยุดเวลา5วิเหมือนกันครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเมตาการหยุดเวลา5วิแถมบังคับป่วนในตัวแล้วก็เป็นเมตายืนไกลด้วยไม่รู้จะเรียกรวมๆว่าอะไรก็ประมาณนี้ละกันนะครับโดยบางคนเนี่ยอาจจะมีคำถามค้างคาใจเกี่ยวกับเมตาปัจจุบันนะครับว่าพี่ตัวแชมเปญมืด NFT ที่ก่อนหน้านี้ใช้กันมาอย่างยาวนานเป็นหลักปีๆนะครับผมอยู่ดีมันหายไปหมดพร้อมกันได้อย่างไรทำไมคนเขาถึงไม่เลือกใช้กันนะครับก็ต้องตอบไว้เลยนะที่นี้ว่ายังมีบางส่วนใช้อยู่ครับเพียงแต่ว่ามันมีข้อเสียในตัวหนึ่งเลยครับผมมันไม่มีความสามารถการหยุดเวลา5วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันที่อาจโดนหยุดเวลา5วิบ่อยจนไม่มีโอกาสได้เล่นนั่นเองนี่คือข้อที่1นะครับและอีก1ข้อคือตัวมันยืนระยะที่ไม่ได้ไกลมากจนเกินไปแล้วทำให้ต้องเข้าระยะนิดนึงกว่าจะได้ออกสกิลเขย่าขวดแอนิเมชั่นก็นานกว่าจะยิง999จุดอีกใช่ไหมเราใช้จินซีแทนก็เหมือนกันนั่นเองนะครับผมมันก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องใส่เข้ามาในทีมและเอาออกจากทีมไปในที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งหากมันมีที่ว่างมากกว่า10ที่เนี่ยบอกได้เลยยังไงก็น่าจะได้เห็นแชมเปญมืดมาลงสนามอยู่ดีนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายมันก็มีแค่10ตำแหน่งไงครับผมยังไงก็ต้องมีตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งออกนั่นเองเนาะคู่เทพตัวไคจูหมายเลข8ก็เหมือนกันอย่าเพิ่งหมิ่นว่ามันจะโบตั้งแต่ยังไม่เริ่มเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นเมตาและเข้ามาเบียดตัวพวกนี้หลุดออกจากทีมตามที่เราอธิบายไปเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของเกียร์โคราโบไคจูหมายเลข8กันบ้านนะครับตัวเกมได้มีแอบสปอยไว้จากฝั่งญี่ปุ่นเนาะเพราะว่ารูปไม่เหมือนกับฝั่งไทยนั่นเองนะครับทางด้านล่างเนี่ยเขาเขียนตัวเกียร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเ
เกียร์9ดาวเป็นเกียร์ช่องอาวุธ3ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มี8ดาวเป็นช่องสุดท้าย2ชิ้นนะครับแล้วก็7ดาวช่องกลางอีก1ชิ้นนั่นเองเนาะเขาอาจจะไม่ได้เขียนโดยตรงนะครับแต่ว่าพอเรารู้หน้าตาว่า9ดาว3ชิ้นเป็นช่องอาวุธปุ๊บเนี่ยช่องอื่นมันจะไล่สเต็ปตามมาตามแพลนปกติของตัวเกมเลยนั่นเองนะครับผมทำให้เรารู้ว่าการอัปเกรดเกียร์ขึ้นดาวในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลื่อนดาวไม่ใช่ทับเกียร์6ดาวทิ้งออกไปนั่นเองนะครับผมทำให้แผนหลักเดิมๆยังคงอยู่ครับแต่ว่าเดือนกาชาดที่ดีที่สุดอาจจะยังมีการขยับอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมหลักๆก็จากเดือน4หรือเดือน10ที่คุ้มค่ามากที่สุดอาจจะขยับไปเป็นเดือน6และเดือน12ที่ดีมากที่สุดนั่นเองเพราะว่าเกียร์7ดาวคือช่องอาวุธนั่นเองนะครับสำหรับ2เดือนนี้เนาะทำให้7ดาวเป็นช่องอาวุธแล้วมันถึงจะดีถูกต้องไหมครับผมเพราะว่ามันมีแค่ค่าเกียร์โดยแน่นอนครับมันยังไม่มีค่าเกียร์ใหม่ๆเข้ามาแม้แต่7ดาวมันก็ยังมีโดยแน่นอนเลยเราสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนั่นเองครับผมแถม7ดาวก็ยังออกง่ายด้วยเมื่อเทียบกับเดือนฤดูร้อนในครั้งนี้บอกได้เลยว่าห่วงยางหน้ากากดำน้ำนะครับหรือปืนฉีดน้ำออกกันพึบพับเลยนั่นเองสำหรับคนที่เปิดกาชาดนั่นเองเนาะและพอเกียร์8ดาวและเกียร์9ดาวเนี่ยเป็นช่องกลางและช่องท้ายตามลำดับนะครับผมมันก็จะมีค่าเกียร์ใหม่ใส่เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นหลบสกิลแน่นอนค่าเจาะทักษะที่หลายคนจำเป็นเนี่ยทำให้ในเดือนเดียวเราสามารถหาทั้ง3อย่างพร้อมกันได้มันจึงเป็นเดือนที่น่าจะคุ้มค่ามากที่สุดแล้วในปัจจุบันหลังจากนี้โอ้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านในการนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้กับทีมของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมเข้าสู่โคโรโบไคจูหมายเลข8เปิดหาตัวใหม่เปิดเกียร์และเอามารวมกับทีมของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นพัฒนาไปอีกอย่างก้าวกระโดดนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย